ล่าสุดครับคุณผู้ฟังที่วัดรังสีชัชวาลจังหวัดกาฬสินธุ์คือวันสุดท้ายของฮุลุนโซโล่และในกลุ่มคนที่มายืนส่งคือคนจากหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ผู้เคยพาฮุลุนโซโล่ลุยป่าชมน้ำตกและสัมผัสวิถีชีวิตในหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ตและอยู่ไกลออกไปเกือบ500กิโลเมตรโดยชายคนนั้นชื่อชาวพไซงามอายุ45ปีเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดกำแพงเพชรเป็นชาวปากากะหยอบบ้านวุ้งกระสังและเป็นคนที่ฮลุนติดต่อให้ไปรับเข้าหมู่บ้านเพื่อถ่ายคลิปที่กลายเป็นคลิปเกือบสุดท้ายในชีวิตของฮลุนเขาคือคนที่เดินนำทางพาฮลุนลุยป่าพาไปดูน้ำตกพาไปเห็นชีวิตในหมู่บ้านที่ตกกลางคืนและต้องจุดเทียนต้องบอกกันตรงๆก่อนว่าเรื่องที่ชาวพเดินทางเกือบ500กิโลเมตรมาร่วมงานครอบครัวฮลุนตอนรับเขายังอบอุ่นจนเจ้าตัวซาบซึ้งใจทีนี้ในหมู่บ้านที่ไม่มีสัญญาณข่าวการเสียชีวิตของฮลุนเดินทางเข้าไปได้ยังไงเนี่ยอันนี้ต้องเล่าก่อนว่าวุ้งกระสังไม่มีสัญญาณและสัญญาณโทรศัพท์มือถือจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกตั้งแต่บริเวณทางเข้าด่านอุทยานแห่งชาติคลองวังเจาหมายความว่ายังไม่ทันถึงหมู่บ้านสัญญาณก็หายไปแล้วในหมู่บ้านชาวบ้านใช้วิทยุสื่อสารเป็นหลักส่วนอินเทอร์เน็ตต้องซื้อเป็นชั่วโมง1ชั่วโมง10บาท3ชั่วโมง25บาทหรือเหมารายวัน39บาทและเรื่องไฟฟ้ายิ่งหนักกว่านั้นหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกลางคืนใช้เทียนบางบ้านมีแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆไว้ให้แสงสว่างและถ้าจะชาร์จโทรศัพท์ให้เต็มจริงๆต้องเดินทางออกไปหมู่บ้านข้างเคียงไกลกว่า6กิโลเมตรพอเป็นแบบนี้วิเคราะห์ได้ว่าข่าวการเสียชีวิตของฮลุนน่าจะเดินทางเข้าไปถึงชาวพได้มี2ทางหลักๆโดยทางแรกคือตัวชาวพเองในฐานะสมาชิกอบต.เป็นคนที่ต้องเข้าออกระหว่างหมู่บ้านกับตัวอำเภอเป็นประจำอยู่แล้วงานประชุมงานเอกสารงานประสานกับท้องถิ่นทำให้เขาเป็นคนกลุ่มแรกๆของหมู่บ้านที่ได้สัมผัสสัญญาณข้างนอกทางที่2คือระบบข่าวส่งต่อปากต่อปากซึ่งในหมู่บ้านแบบนี้ยังทำงานได้ดีกว่าที่คนเมืองคิดคนที่ออกไปข้างนอกแล้วเห็นข่าวจะเป็นคนแบกข่าวกลับเข้ามาเองที่น่าสนใจคือครูพี่เลี้ยงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโป่งน้ำร้อนวุ้งกระสังนางสาวพรพันธ์แสงทองศรีเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเด็กๆกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านรู้จักฮลุนกันดีเพราะเล่นโซเชียลและเธอเองก็ติดตามข่าวตั้งแต่ตอนฮลุนหายตัวไปจนถึงตอนเสียชีวิตนี่คือหลักฐานว่าถึงหมู่บ้านจะไม่มีสัญญาณแต่คนในหมู่บ้านไม่ได้อยู่นอกโลกข่าวสารเพียงแต่การเข้าถึงข่าวของเขาต้องจ่ายด้วยเวลาจ่ายด้วยระยะทางและจ่ายด้วยเงินเป็นชั่วโมงแล้วต้นทุนการเดินทางเกือบ500กิโลเมตรนั้นจากอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรไปยังอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ระยะทางขับรถอยู่ที่ราว480ถึง510กิโลเมตรใช้เวลาขับรถประมาณ7ชั่วโมงเกือบ500โลแต่ต่อมาประโยคที่ว่าแม้ไม่รู้ว่าจะมีใครต้อนรับหรือไม่ฟังผ่านๆเหมือนความถ่อมตัวแต่ถ้าฟังให้ลึกจะเห็นกำแพงที่จริงมากเพราะกำแพงชั้นแรกคือกำแพงสถานะชาวพรู้ตัวว่าเขาเป็นคนของฮุลุนแค่1วันเขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อนสนิทไม่ใช่ทีมงานเขาเป็นแค่คนที่ไปรับไปเดินนำทางในงานศพที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเป็นเจ้าภาพมีแฟนคลับนับพันคนแบบชาวพย่อมคิดว่าตัวเองไม่มีที่ยืนในผังงานนั้นกำแพงชั้นที่2หนักกว่าคือกำแพงชาติพันธุ์และภาพจำคนปากากยอที่อยู่ในเขตอุทยานมักถูกมองจากข้างนอกด้วยสายตาแบบหนึ่งบางครั้งเป็นชาวเขาบางครั้งเป็นเรื่องปัญหาที่ดินทำกินบางครั้งเป็นภาพในสารคดีน้อยครั้งที่จะถูกมองเป็นแขกของงานที่มีสิทธิ์เดินเข้าไปได้เต็มตัวนี่จึงวิเคราะห์ได้ว่าความกังวลของชาวพไม่ได้เกิดจากความไม่มั่นใจส่วนตัวอย่างเดียวแต่เกิดจากประสบการณ์สะสมของคนกลุ่มหนึ่งที่คุ้นเคยกับการเป็นฝ่ายรอให้คนอื่นอนุญาตและนี่คือจุดที่ทำให้ปฏิกิริยาของครอบครัวฮุลุนมีความหมายมากเพราะเมื่อครอบครัวต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่มารยาทงานศพแต่คือการยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่ชาวพมีกับฮุลุนเป็นความสัมพันธ์จริงไม่ใช่การเข้าใจไปเองซึ่งผลที่ตามมาคือความหมายของระยะทางเกือบ500กิโลเมตรพลิกไปคนละเรื่องก่อนออกเดินทางระยะทางนั้นคือความเสี่ยงคือเงินที่อาจเสียเปล่าคือความกลัวว่าจะไปยืนเก้อแต่หลังจากถูกต้อนรับระยะทางเดียวกันนั้นกลายเป็นราคาที่คุ้มค่ากลายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาสมควรมาและกลายเป็นสิ่งที่เขาจะเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังได้อย่างเต็มปากว่าเขาไปแทนวุ้งกระสังทั้งหมู่บ้านแล้ววิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่ระยะทางแต่คือสถานะของตัวเขาเองจากคนที่ขออนุญาตเข้างานเป็นคนที่งานยอมรับต่อมาจากคนเดินนำทางสู่คนถือความทรงจำแทนทั้งหมู่บ้านอย่างตอนพาฮุลุนเดินป่าบทบาทของชาวพชัดเจนเขาคือคนนำทางคนแปลภาษาคนบอกว่าตรงไหนลื่นตรงไหนน้ำลึกเขาเคยเล่าไว้ว่าตอนแรกเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าฮุลุนคือใครแต่พอเดินทางไปตลอดเส้นทางจนถึงหมู่บ้านปรากฏว่าทุกคนรู้จักกันหมดและทุกคนดีใจกันมากเขายังเป็นคนที่แนะนำจุดเด่นของหมู่บ้านอย่างถ้ำน้ำลอดให้ฮุลุนไปดู
แต่พอฮุนลุนจากไปบทบาทนั้นเปลี่ยนทันทีเพราะเมื่อคนอื่นๆอยากตามรอยตัวคลิปบอกได้แค่ว่าที่นี่สวยแต่คนที่จะบอกได้ว่าตอนนั้นฮุนลุนยืนตรงนี้ตอนนั้นเขาพูดว่าอะไรตอนนั้นเขาหัวเราะเรื่องอะไรเหลืออยู่แค่คนที่เดินไปด้วยกันจริงๆซึ่งก็คือชาวพกับชาวบ้านอีกไม่กี่คนคือชาวพถูกยกระดับจากผู้ร่วมถ่ายทำไปเป็นผู้เก็บรักษาความทรงจำโดยไม่ได้ขอเป็นและภาระนี้หนักกว่าที่คิดเพราะมันมี3งานซ้อนอยู่ในตัวคนเดียวอย่างงานแรกคืองานเล่าเรื่องต่อจากนี้ทุกครั้งที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาต้องเล่าเรื่องเดิมซ้ำในขณะที่ตัวเขาเองยังเสียใจอยู่งานที่2คืองานคัดกรองเขาต้องเป็นคนตัดสินว่าจุดไหนพาเข้าไปได้จุดไหนเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือพื้นที่ทำกินที่ไม่ควรให้คนนอกเข้าเพราะถ้าเปิดหมดวิถีชีวิตจะพังงานที่3คืองานดูแลความปลอดภัยเพราะเส้นทางป่าและถ้ำน้ำลอดไม่ใช่ทางเดินสบายๆคนที่ดูคลิปแล้วคิดว่าเดินได้กับคนที่เดินได้จริงเป็นคนละกลุ่มกันและถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นสักครั้งคนที่ต้องรับผิดชอบก่อนใครก็คือคนนำทางและในเมื่อเขาเป็นสมาชิกอบต.ด้วยเขายังต้องเป็นตัวกลางระหว่างหมู่บ้านกับราชการเรื่องอุทยานเรื่องถนนเรื่องกฎการเข้าออกมีความเป็นไปได้สูงว่าจาวะเพาะกำลังจะกลายเป็นชื่อแรกที่ทุกฝ่ายโทรหาทั้งที่หมู่บ้านของเขาโทรเข้าไม่ค่อยติดด้วยซ้ำและเมื่อคนแห่เข้ามาแต่หมู่บ้านยังไม่มีไฟฟ้าตรงนี้คือความเสี่ยงจริงที่ควรพูดกันตรงๆผู้ใหญ่บ้านเคยให้ข้อมูลว่าหมู่บ้านมีประชากรราว357คนราว110หลังคาเรือนถ้าวันเสาร์อาทิตย์มีรถเข้ามาสัก50คันคนเข้ามาสัก 2-300 คนเท่ากับจำนวนนักท่องเที่ยวเกือบเท่าจำนวนคนทั้งหมู่บ้านในวันเดียวปัญหาที่จะตามมาแบบเลี่ยงไม่ได้ข้อแรกคือเรื่องน้ำและส้วมหมู่บ้านที่ไม่มีระบบไฟฟ้าส่วนกลางแปลว่าไม่มีปั๊มน้ำแรงๆไม่มีระบบบำบัดห้องน้ำที่ออกแบบมาสำหรับคน100 กว่าหลังคาเรือนรับคนหลักร้อยต่อวันไม่ไหวข้อ2คือขยะนักท่องเที่ยวหอบขวดน้ำถุงพลาสติกกล่องอาหารเข้าไปแต่หมู่บ้านกลางป่าไม่มีรถขยะเข้าไปเก็บขยะจะกองอยู่ในพื้นที่ที่คนมาดูเพราะมันสะอาดข้อ3คือความปลอดภัยบนถนนคอนกรีตสลับดินแข็งที่ชาวบ้านใช้กันเองวันละไม่กี่คันกับถนนเดียวกันที่มีรถเก๋งคนกรุงวิ่งสวนกันในหน้าฝนเป็นคนละสถานการณ์และข้อ4ซึ่งลึกที่สุดคือผลกระทบต่อวิถีชีวิตปกติชุมชนแบบนี้เดินตามฤดูกาลทำไร่หาของป่าทำพิธีตามความเชื่อแต่การท่องเที่ยวเดินตามวันหยุดยาวพอ2ปฏิทินนี้ชนกันชุมชนต้องเลือกว่าจะเดินตามอันไหนและในระยะยาววิเคราะห์ได้ว่าเงินจะเป็นตัวชี้ขาดถ้าพาเดินป่าวันเดียวได้เงินมากกว่าทำไร่ทั้งเดือนคนหนุ่มสาวจะเลิกทำไร่และองค์ความรู้เรื่องการเพาะปลูกดั้งเดิมจะหายไปภายใน1 รุ่มคนข้อ5คือความขัดแย้งภายในซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดกับทุกชุมชนท่องเที่ยวใหม่ทั่วโลกบ้านที่อยู่ในซอยไม่ได้ลูกค้าคนที่พูดภาษากลางคล่องได้เป็นไกด์คนที่พูดไม่คล่องไม่ได้ความไม่เท่ากันนี้เองที่จะกัดกร่อนความเป็นชุมชนมากกว่าตัวนักท่องเที่ยวเสียอีกอันนี้ในเชิงวิชาการอาการแบบนี้เรียกว่านักท่องเที่ยวล้นพื้นที่ซึ่งเกิดขึ้นแล้วในหลายเมืองทั่วโลกและมักมาพร้อมกัน3อย่างคือราคาที่ดินขึ้นค่าครองชีพขึ้นและคนท้องถิ่นค่อยๆถูกเบียดออกอย่างไรก็ตามต้องบอกไว้ว่าเรายังไม่พบรายงานยืนยันว่ามีหน่วยงานรัฐเข้าไปวางระบบรองรับที่วุ้งกระสังหลังคลิปดังทั้งเรื่องเสาสัญญาณไฟฟ้าหรือการกำหนดโควต้านักท่องเที่ยวมีเพียงรายงานว่าภาคเอกชนคือกลุ่มกัลฟ์ได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและพื้นที่ส่วนกลางซึ่งเป็นจุดที่ฮิลุนเข้าไปถ่ายคลิปพอดีสุดท้ายมรดกที่ฮิลุนทิ้งไว้ยอดวิวเป็นของครีเอเตอร์มันอยู่ในบัญชีมันเปลี่ยนเป็นเงินได้และเมื่อคนหยุดดูมันก็หยุดโตแต่สิ่งที่ฮิลุนทิ้งไว้ที่วุ้งกระสังไม่ได้อยู่ในบัญชีใครมันอยู่กับพื้นที่ใครมาก็เห็นใครมาก็ใช้ได้และมันไม่หายไปพร้อมกับคนทำคลิปและความต่างที่ชัดที่สุดมีเรื่องยอดวิวเป็นของส่วนตัวแต่ชื่อเสียงของหมู่บ้านเป็นของส่วนรวมวันนี้แม้ฮิลุนจะไม่อยู่แล้วคนก็ยังพิมพ์คำว่าวุ้งกระสังค้นหาได้ยอดวิวมีอายุสั้นคลิปดังไม่กี่สัปดาห์ก็เงียบแต่การที่หมู่บ้านหนึ่งถูกบรรจุเข้าไปในความรับรู้ของคนทั้งประเทศเป็นสิ่งที่ลบทิ้งยากต่อมายอดวิวไม่เปลี่ยนโครงสร้างแต่การเป็นที่รู้จักเปลี่ยนได้เพราะเมื่อมีคนสนใจมากพอเรื่องเสาสัญญาณเรื่องไฟฟ้าเรื่องถนนจะกลายเป็นข้อเรียกร้องที่มีน้ำหนักขึ้นทันทีและสุดท้ายยอดวิวไม่เปลี่ยนวิธีที่คนมองตัวเองแต่การที่เด็กในหมู่บ้านได้เห็นว่าบ้านของตัวเองมีค่าพอให้คนทั้งประเทศอยากมาดูเปลี่ยนแน่นอนพูดให้ตรงที่สุดสิ่งที่ลุนทำในวันนั้นไม่ได้เป็นแค่การถ่ายคลิปแต่คือการปักหมุดให้พื้นที่ที่ไม่เคยมีหมุดแล้วโชคชะตาของหมู่บ้านก็เปลี่ยนตั้งแต่วินาทีที่หมุดนั้นขึ้นบนจอคนอื่นจากนี้ไปวุ้งกระสังจะไม่มีวันกลับไปเป็นหมู่บ้านที่ไม่เคยมีใครรู้จักได้อีกและคำถามของหมู่บ้านก็เปลี่ยนจากทำอย่างไรให้คนรู้จักมาเป็นจะจัดการกับการถูกรู้จักอย่างไรซึ่งเป็นคำถามที่ยากกว่ามากส่วนปมที่ยังค้างอยู่
ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปใหม่ครับ โดยผลตรวจทำนองปฏิบัติการทั้งการตรวจชิ้นเนื้อ การตรวจพันธุกรรม และการตรวจสารพิษ ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ระบุว่าจะใช้เวลาราว 1-2 สัปดาห์นับจากวันที่ 6 สิงหาคม ยังอยู่ในกรอบเวลา ยังไม่มีการแถลงผลเพิ่มเติม เช่นเดียวกับผลชันสูตรฉบับเต็มจากฝั่งจอร์เจียที่ยังรออยู่ ทั้งหมดนี้จึงยังต้องรอต่อไป และวันนี้ที่วัดรังสีชัชวาลเรื่องราวของฮีรุนปิดฉากลงตามพิธี แต่เรื่องของวุ้งกระสังเพิ่งเริ่ม และผลที่จะต้องเดินเรื่องต่อ ก็คือชายที่ยอมออกจากป่า ขับรถเกือบ 500 กิโลเมตร มายืนอยู่ในงานที่เขากลัวว่าจะไม่มีที่ยืนครับ